นิทานเวตาลเรื่องที่พระวิกรมาทิตเมื่อเวตาลหลุดลอยไปแล้วก็ได้สติหันพาพระราชบุตรกลับไปยังต้นอโศกอีกครั้งหนึ่งเมื่อไปถึงต้นอโศกก็ปลดเวตาลลงมาใส่ในย่ามอย่างเก่าเมื่อเสด็จดำเนินไปได้หน่อยหนึ่งเวตาลก็เล่าเรื่องซึ่งกล่าวว่าเป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งดังนี้มีเมืองชื่อโสภาวดีมีพระราชาชื่อรูปเสนมีข้าใช้ใกล้ชิดชื่อสุรเสนเป็นผู้มีกำลังและปัญญาว่องไวชำนาญในการรบต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพในกรุงโสภาวดีวันหนึ่งสุรเสนนั่งว่าราชการอยู่หน้าจวนมีทนายเข้าไปบอกว่าชายถืออาวุธคนหนึ่งจะขอเข้ารับราชการแม่ทัพได้รับทราบจึงพาตัวเข้าไปซักถามตามธรรมเนียมชายผู้นั้นชื่อวีรพลเป็นคนชำนาญอาวุธมีชื่อเสียงว่ากล้าและซื่อสัตย์สุรเสนแม่ทัพไม่ได้เชื่อตามคำเล่าลือจึงบอกให้วีรพลชักดาบออกมาแสดงความสามารถให้ดูฝ่ายวีรพลได้ยินดังนั้นก็นึกรู้ในใจแม่ทัพแต่มิได้หวาดหวั่นเอามือขวาชักดาบออกแกว่งเหนือศีรษะมือซ้ายยื่นเหยียดออกไปมือขวาหวดด้วยดาบเต็มกำลังตัดเล็บนิ้วก้อยแห่งมือซ้ายขาดตกอยู่กับพื้นวีรพลตัดเล็บครั้งนั้นไม่ได้ถูกนิ้วแลเนื้อเป็นเหตุให้เลือดตกแม้แต่หยดหนึ่งเลยสุรเสนแม่ทัพก็เห็นได้ว่าวีรพลนั้นไม่ใช่คนสามัญเลยจึงพาเข้าเฝ้าเท้ารูปเสนทูลให้ทราบทุกประการเท้ารูปเสนเป็นพระราชาที่คิดมากตรัสน้อยครั้นได้ยินแม่ทัพทูลตลอดแล้วก็ตรัสถามวีรพลว่าข้าควรให้เบี้ยเลี้ยงแก่เจ้าวันละเท่าไหร่วีรพลทูลว่าถ้าประทานเบี้ยเลี้ยงแก่ข้าพเจ้าเป็นทองคำวันละ1,000 ทีนาระจึงจะพอเป็นค่าใช้สอยของข้าพเจ้าท้าวรูปเสนตรัสถามว่าเจ้ามีทหารมากี่กองทัพจึงต้องใช้ทองคำมากถึงวันละเท่านั้นวีรพลทูลว่าข้าพเจ้าไม่มีกองทัพมาด้วยมีแต่ครอบครัวของข้าพเจ้าซึ่งมีจำนวนคือที่1ตัวข้าพเจ้าที่2ภริยาของข้าพเจ้าคนหนึ่งที่3บุตรชายคนหนึ่งที่4บุตรหญิงคนหนึ่งที่5ไม่มีพระราชาทรงนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วตรัสให้วีรพลออกไปจากที่เฝ้าท้าวรูปเสนได้ทรงฟังคำวีรพลทูลดังนั้นก็ทรงนิ่งตรึกตรองตั้งปัญหาถามพระองค์เองว่าเหตุใดชายคนนี้จึงตรีราคาความรับใช้ของตนแพงเช่นที่กล่าวแล้วทรงพระดำริว่าการตีราคาสูงเช่นนี้คงจะเป็นด้วยที่คุณวิเศษความดีอย่างเอกซึ่งอาจจะเห็นได้ในภายหลังเมื่อทรงนึกดังนั้นแล้วก็นึกต่อไปว่าถ้าประทานค่าจ้างมากมายตามที่วีรพลทูลไซร้ความมีใจใหญ่ของพระองค์จะให้ผลประโยชน์แก่พระองค์ในวันหน้าเมื่อทรงตรึกตรองเห็นเช่นนี้จึงรับสั่งเรียกวีรพลกลับเข้าไปหน้าพระที่นั่งแล้วรับสั่งเรียกชาวคลังมาสั่งว่าจงจ่ายทองคำให้แก่วีรพลวันละ 1,000 ทีนาระแล้วตรัสให้วีรพลอยู่รับราชการต่อไปในเวลาค่ำคืนวีรพลถืออาวุธเข้าไปยืนอยู่ใกล้แท่นที่บรรทมทุกคืนเมื่อใดพระราชาตื่นบรรทมขึ้นตรัสถามว่าใครอยู่ที่นั่นวีรพลก็ทูลตอบทันทีว่าข้าพเจ้าวีรพลอยู่นี่ถ้ามีองค์การตรัสสั่งประการใดข้าพเจ้าพร้อมที่จะปฏิบัติตามพระราชประสงค์ท้าวรูปเสนตื่นบรรทมขึ้นและตรัสถามข้างใดก็ได้ทรงยิน
วีรพลตอบทูลเช่นนั้นเสมอจนแทบจะเบื่อบางคราวถึงทรงอยากให้มีเหตุอันใดที่จะได้ทรงใช้วีรพลให้เห็นความสามารถบางคืนท้าวรูปเสนมีรับสั่งให้ทำอะไรที่แปลกที่สุดเพื่อทดลองใจเพราะคำโบราณย่อมกล่าวว่าจะลองใจข้าให้ใช้ทั้งในทางที่ควรแก่เวลาและไม่ควรแก่เวลาถ้าทำตามโดยเต็มใจจงทราบว่าเป็นข้าที่ดีถ้าโต้ตอบจงไล่เสียโดยเร็วการทดลองใจข้าด้วยประการที่กล่าวนี้คงจะได้รู้จริงเสมอกับการทดลองใจเมียด้วยความยากจนของผัวหรือทดลองญาติและเพื่อนด้วยขอให้ช่วยธุระคืนหนึ่งพระราชาตื่นบรรทมขึ้นได้ยินเสียงหญิงโหยให้คร่ำครวญอยู่ในป่าช้าที่ใกล้พระราชวังพระราชาตรัสถามว่าใครอยู่ยามวีรพลทูลตอบตามเคยจึงรับสั่งว่าเจ้าจงไปดูว่ามีหญิงมาร้องไห้คร่ำครวญอยู่ทำไมเมื่อได้ความแล้วจงรีบกลับมาโดยเร็ววีรพลได้ฟังรับสั่งดังนั้นก็รีบไปทำตามฝ่ายพระราชาขันวีรพลไปแล้วก็ทรงเครื่องดำคลุมพระองค์รีบตามวีรพลไปเพื่อจะทอดพระเนตรความกล้าของชายผู้นั้นอีกครู่หนึ่งวีรพลไปถึงป่าช้าได้เห็นหญิงงามผู้หนึ่งชวีเหลืองอ่อนประดับกายด้วยเพชรพลอยตั้งแต่ศีรษะถึงเท้ามือหนึ่งถือเขามือหนึ่งถือสร้อยคอประเดี๋ยวก็ย่างเท้าเต้นไปมาประเดี๋ยวก็โดดประเดี๋ยวก็วิ่งไปรอบๆประเดี๋ยวก็ทอดตัวลงพาดบนดินเอามือตีศีรษะตนเองร้องไห้คร่ำครวญแต่จะหาน้ำตาไม่ได้วีรพลเห็นดังนั้นไม่ทราบว่านางคือนางฟ้าผู้เกิดจากเกษียณสมุทรและเป็นที่รักของชาวฟ้าทั่วไปจึงถามว่านางคือใครมาตีตัวร้องไห้คร่ำครวญเช่นนี้เพราะทุกข์อันใดนางตอบว่าข้าคือลาดรัศมีวีรพลถามว่าเหตุใดจึงโศกชะนี้เล่านางจึงกล่าวชี้แจงให้วีรพลฟังว่าในพระราชวังแห่งพระราชานั้นมีผู้กระทำการลามกอย่างที่กระทำการเป็นปกติในหมู่ชนซึ่งเป็นสูตรมีวรรณะต่ำเหตุฉะนั้นความเสื่อมจะมีมาสู่พระราชฐานอันเป็นที่ซึ่งนางเคยอยู่มาและจะต้องละทิ้งไปในบัดนี้อีกประมาณเดือนหนึ่งพระราชาจะประชวรหนักถึงสิ้นพระชนนางมีความเสียใจจึงร้องไห้นางอยู่มาในราชสำนักได้นำความสุขมาให้มากเหตุดังนั้นจึงเสียใจหนักที่ทราบว่าคำทำนายของนางจะไม่เป็นจริงมิได้เลยวีรพลถามว่าภัยที่นางกล่าวนี้จะหาทางป้องกันเพื่อรักษาชีวิตพระราชาไว้ให้ยืน100 ปีไม่ได้หรือนางตอบว่าทางป้องกันมีอยู่ที่อาจทำได้คือตั้งแต่นี้ไปทางตะวันออกไกลประมาณ3 โกฏมีศาลพระเทวีศาลหนึ่งถ้าท่านตัดศีรษะบุตรของท่านด้วยมือท่านเองนำถวายเป็นเครื่องบูชาพระเทวีพระราชาจะทรงพระชนมายุยืนยาวไปชั่วกาลนานจะมีภัยอันใดมาพอกพานนั้นหาไม่นางลาดรัศมีกล่าวเช่นนั้นแล้วก็อันตรธานหายไปฝ่ายวีรพลนั้นเมื่อได้รับความรู้เช่นนี้ก็มิได้กล่าวประการใดหันกลับรีบเดินไปสู่บ้านแห่งตนพระราชาก็ทรงพระราชดำเนินรอบตามไปมิให้วีรพลรู้ตัว
ได้ทอดพระเนตรเห็นกริยาและทรงฟังคำพูดทราบแจ้งในพระหฤทัยทุกประการฝ่ายวีรพลเมื่อออกจากป่าช้าก็รีบเดินไปปลุกภรรยาเล่าความให้ฟังทุกประการกล่าวความประพฤติระหว่างสามีภรรยาปราชญ์ผู้เป็นกวีโบราณแสดงไว้ว่านางใดฟังสามีเชื่อถือดีด้วยวาจาอีกทั้งกิริยาโอนอ่อนรับเพราะนับถือนางนั้นได้ชื่อว่าภริยาที่ดีคือเกียรติเฟื่องเลืองบรรลือได้ชื่อว่าชายจริงดังนี้เมื่อนางได้ฟังถ้อยคำสามีแล้วก็รีบปลุกลูกชายขึ้นฝ่ายลูกหญิงเมื่อได้ยินปลุกพี่ชายก็พลอยตื่นขึ้นด้วยวีรพลก็พาเมียและลูกไปสู่ศาลพระเทวีเมื่อเดินไปตามทางวีรพลกล่าวแก่เมียว่าถ้าเจ้ายินยอมให้ลูกชายของเจ้าโดยเต็มใจข้าผู้เป็นสามีจะทำลายชีวิตเด็กนั้นถวายเป็นเครื่องบูชาพระเทวีเพื่อความยืนพระชนแห่งพระราชาผู้เป็นเจ้าของเรานางตอบว่าพ่อแลแม่บุตรแลธิดาพี่น้องแลวงญาติทั้งปวงในเวลานี้นับว่าข้าพเจ้าไม่มีเสียแล้วข้าพเจ้ามีท่านผู้เดียวเป็นผู้แทนพ่อแม่ลูกและพี่น้องคัมภีร์ศาสตร์ย่อมกล่าวว่าภรรยานั้นจะบริสุทธิ์ด้วยทำทานแก่นักบวชหรือการกระทำการบูชายันก็หาไม่นางใดปฏิบัติสามีด้วยดีนางนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ครองธรรมแม้นสามีจะเป็นผู้ง่อยเปี้ยเสียขาเป็นผู้เสียมือหรือใบ้หูหนวกตาบอดตาเดียวเป็นกุดถังหรือหลังค่อมภรรยาก็จำเป็นต้องปฏิบัติด้วยดีนางกล่าวแก่สามีดังนี้แล้วก็หันไปกล่าวแก่บุตรว่าลูกเอ๋ยถ้าเรายอมสละหัวของเจ้าเป็นเครื่องบูชาพระเทวีชีวิตแห่งพระราชาจะรอดได้และบ้านเมืองจะดำรงสุขสืบไปลูกชายกล่าวว่าข้าแต่นางผู้เป็นมารดาข้าพเจ้าเห็นว่าเราจะรีบเร่งให้การอันนี้เป็นไปโดยเร็วเพราะเหตุว่าประการที่หนึ่งข้าพเจ้าผู้บุตรจำต้องเชื่อฟังคำสั่งของมารดาประการที่สองข้าพเจ้าจำต้องยังความเจริญให้มีแก่พระราชาผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าประการที่สามถ้าชีวิตและร่างกายของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์แก่พระเทวีก็ไม่มีทางใดที่ข้าพเจ้าจะใช้ชีวิตและร่างกายของข้าพเจ้าให้ดียิ่งไปได้เมื่อเด็กได้กล่าวแก่มารดาแล้วก็เหลียวไปกล่าวแก่บิดาว่าข้าแต่ท่านบิดาผู้ใดได้กระทำเป็นคุณประโยชน์แก่นายของตนชีวิตผู้นั้นนับว่าไม่เปลืองไปเปล่าและเพราะเหตุที่ได้ใช้ชีวิตในทางที่เกิดประโยชน์ผู้นั้นก็คงจะได้รับรางวัลในโลกหน้าต่อไปฝ่ายลูกหญิงเมื่อได้ยินบิดามารดาและพี่ชายพูดกันมาเพียงนี้ก็กล่าวสอดขึ้นบ้างว่าถ้ามารดาวางยาพิษให้ลูกหญิงกลืนถ้าบิดาขายลูกชายของตนถ้าพระราชายึดถือเอาหลักทรัพย์สมบัติทั้งปวงของประชาราษฎร์ไปเป็นประโยชน์แก่พระองค์เองดังนี้ใครจะได้อะไรที่พึ่งพำนักเล่าลูกหญิงพูดดังนี้ไม่มีใครฟังฝ่ายวีรพลเมื่อไปถึงศาลก็พนมมือนมัสการและกล่าวคำวิงวอนพระเทวีว่าข้าแต่พระเทวีเป็นเจ้าข้าพเจ้าจะประหารชีวิตลูกชายถวายเป็นเครื่องบูชาพระองค์ขอพระองค์จงอำนวยให้พระราชาทรงชนมายุยืนยาวไปจวบพันปีเถิดโอ้พระมารดาพระองค์จงทำลายศัตรูของพระราชาเสียเถิดจงเข็นฆ่าและทำให้ศัตรูเหล่านั้นเป็นเท่าฐานไปให้สิ้น
หรือไล่มันไปเสียให้สิ้นพระองค์จะต้องตัดมันทั้งหลายให้เป็นท่อนและเสวยเลือดมันพระองค์จงล้างแลทำลายมันเสียด้วยวัชระด้วยโตมอนด้วยขันด้วยจักรด้วยบาทอันเป็นอาวุธของพระองค์วีรพลกล่าวดังนั้นก็บอกให้ลูกชายคุกเข่าลงตรงหน้าเทวลูกแล้วฟันด้วยดาบถูกคอขาดหัวกระเด็นไปกลิ้งอยู่บนพื้นชลาแล้วโยนดาบขว้างไปไกลตัวฝ่ายลูกหญิงเมื่อเห็นพี่ชายคอขาดกระเด็นไปดังนั้นก็วิ่งเข้าไปฉวยเอาดาบเชือดคอตนเองสิ้นชีวิตลงไปอีกคนหนึ่งนางผู้เป็นมารดาเห็นลูกชายและลูกหญิงสิ้นชีวิตลงไปเหลือที่จะสะกดใจไว้ได้ก็วิ่งไปหยิบดาบฟันคอตนเองตายลงไปอีกเป็น3 ศพด้วยกันฝ่ายวีรพลนั้นจึงกล่าวแก่ตนว่าลูกเราก็ตายหมดแล้วกูจะอยู่รับใช้พระราชาไปทำไมเล่าเมื่อได้ทองคำเป็นรางวัลจากพระราชาก็ไม่มีลูกจะรับช่วงต่อไปอีกแล้วคิดดังนี้วีรพลก็เอาดาบฟันคอตนเองล้มลงขาดใจตายฝ่ายท้าวรูปเสนพระราชาทรงแอบดูทอดพระเนตรเห็นหัว4 หัวขาดจากตัว4 ตัวกลิ้งอยู่บนหน้าศาลาก็ทรงสลดพระหทัยทรงคำนึงว่าพ่อแม่ลูกทั้ง4นี้ได้สละชีวิตไปแล้วเพื่อประโยชน์แก่เราโลกนี้กว้างใหญ่ก็จริงแต่หาคนที่ซื่อสัตย์กล้าหาญถึงเพียงนี้หาไม่ได้ใครบ้างจะสละชีวิตเช่นนี้เพื่อสนองคุณพระราชาแต่ไม่ได้บอกกล่าวโอ้อวดให้ใครทราบเลยอำนาจและความเป็นพระราชาของเรานี้ถ้าจะยังยืนอยู่ได้ด้วยต้องทำลายชีวิตคนถึงปานนี้ก็สิ้นความสำราญและเป็นบาปมิได้ผิดอะไรกับถูกแช่งเราคงจะของราชัยไปก็หายุติธรรมไม่ได้เราคงจะครองราชัยไปก็หายุติธรรมมิได้พระราชาทรงดำริเช่นนี้แล้วก็ทรงหยิบดาบขึ้นจะประหารชีวิตพระองค์เองแต่เทวรูปพระเทวีทรงยึดพระหัตถ์ไว้รับสั่งห้ามไม่ให้พระราชาประหารพระองค์เองและให้ทรงขอพรแล้วแต่พระประสงค์ฝ่ายท้าวรูปเสนเมื่อพระเทวีตรัสให้ขอพรดังนั้นก็ทูลขอให้ประทานคืนชีวิตวีรพลและลูกเมียในพริบตาเดียวพระเทวีก็ทรงได้น้ำอมฤตทรงพรมศพทั้ง4 ศพนั้นหัวกับตัวก็กลับมาติดกันคืนชีวิตขึ้นมาทั้ง4 คนท้าวรูปเสนก็ตรัสให้คนทั้ง4เดินตามเสด็จกลับพระราชวังอยู่มาไม่ช้าท้าวรูปเสนก็แบ่งราชสมบัติประทานให้วีรพลครอบครัวตามสมควรเวตาลเล่ามาเพียงนี้ก็หยุดอยู่ครู่หนึ่งแล้วทูลพระวิกรมาทิตว่าข้าซึ่งไม่เสียดายชีวิตตนเองในการรักษาชีวิตเจ้านั้นเป็นข้าที่มีความสุขและเจ้าซึ่งอาจตัดลุกลากแห่งความใคร่เป็นใคร่อยู่และความจำเริญในราชสมบัติได้นั้นเป็นเจ้าซึ่งมีความสุข3 เท่าดูก่อนพระราชาข้าพเจ้าขอทูลถามพระองค์สักข้อหนึ่งว่าบรรดาคนทั้ง5นั้นคนไหนจักโง่ที่สุดพระวิกรมาทิตได้ทรงฟังก็แสดงอาการพิโรธเพราะความถูกพระทัยในเรื่องความซื่อต่อหน้าที่ในเรื่องความรักกันในเหล่าบุตรและสามีภรรยาในเรื่องผู้น้อยที่ฟังคำผู้ใหญ่ในเรื่องคนมีใจใหญ่และใจมั่นคงเหล่านั้นกลับกระจัดกระจายไปหมดเพราะเวตาลกลับกล่าวว่าเป็นความโง่เสียแล้วเพราะเหตุที่กลิ้วดังนั้นจึงรับสั่งสำเนียงโกรธว่า
ไอ้ผี ถ้าคำที่เองกล่าวว่าคนไหนโง่ที่สุดนั้นหมายความว่าคนไหนมีน้ำใจควรเป็นที่นับถือที่สุดกูจะตอบได้ทันทีว่าคือท้าวรูปเสนผู้เป็นพระราชาเวตาลถามว่าเหตุไรจึงทรงเห็นอย่างนั้นพระวิกรมาทิตตรัสว่าเองเป็นผีปัญญาต้นไม่อาจเข้าใจได้วีรพลนั้นมีหน้าที่จะสละชีวิตของตนให้แก่เจ้าซึ่งมีกรุณาให้ราบถึงเพียงนั้นบุตรชายของวีรพลจะขืนคำบิดานั้นมิได้เป็นอันขาดแลส่วนหญิงเมื่อใครฆ่ากันที่ไหนให้เห็นเป็นตัวอย่างก็ต้องฆ่าตัวเองเป็นธรรมดาตามนิสัยผู้หญิงแต่ท้าวรูปเสนนั้นทรงสละราชัยของพระองค์เพื่อประโยชน์แก่วีรพลผู้เป็นข้าและไม่ตีราคาชีวิตของพระองค์และราชสมบัติซึ่งเป็นของชวนให้อยากมีชีวิตยิ่งกว่าราคาท่อนฟางท่อนหนึ่งเลยเหตุดังนั้นกูจึงเห็นว่าการที่พระราชาทรงกระทำนั้นเป็นบุญแลควรสรรเสริญยิ่งกว่าผู้อื่นเวตาลหัวเราะตอบว่าดูก่อนพระราชาแม้นพระองค์มีแขนแลขาอย่างหนุมานพระองค์ก็จะต้องเบื่อปีนต้นไม้สูงโน้นบ้างดอกกระมังพูดเท่านั้นแล้วเวตาลก็ออกจากย่ามลอยหัวเราะก้องฟ้าคืนไปห้อยอยู่ยังต้นอโศกตามเดิมพระวิกรมาทิตกับพระราชบุตรก็หันพระพักตร์ทรงดำเนินกลับไปต้นอโศกอีกครั้งหนึ่ง